ที่ริบบิ้นร่องนะคะก็คือเรือ Meridian Cruise ค่ะริบบิ้นก็จองเรือกับ Grandworld Holiday นะคะซึ่งเป็นบริษัททัวร์บริษัทนำเที่ยวซึ่งบนเรือเนี่ยก็จะมีการแสดงนะคะแล้วก็มีการร้องเพลงส่วนอาหารบนเรือเนี่ยก็จะเป็นแบบเป็นบุฟเฟ่ต์ international บุฟเฟ่ต์นะคะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันตอนนี้ก็ล่องเรือเสร็จแล้วนะคะทุกคนใช้เวลา2 ชั่วโมงค่ะเรามาขึ้นที่ท่าไอคอนสยามนะคะยังไงก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะทริปหน้าจะไปไหนเดี๋ยวตามมาดูกัน